ดูคุณหญิงกล้วยนอนโอ้โหคุณหญิงกล้วยหลับคุณหญิงกล้วยนอนตักกินยาแล้วก็กินข้าวนอนแล้วดับแล้วนอนแล้วค่ะกล้วยมีพัดลมส่วนตัวด้วยติดพัดลมเนาะไม่มีพัดลมนอนไม่ได้นะไว้วิ่งขับพี่เหนียววิ่งขับเหลืองขึ้นแม่ไม่เอาข้าวโพดทุกทีเนาะใช่ไหมนอนเลยนอนเลยง่วงก็นอนเลยเหนียวง่วงนอนถึงว่าทำไมอ้อนแม่จัง